สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมรีวิวมหากาพย์กันแดดบอดี้ประจำปี 2024 เริ่มวันนี้อิงได้ออกไปซื้อกันแดดบอดี้10 ตัวที่ดังแล้วก็เป็นกระแสที่สุดตอนนี้มาแล้ววันนี้เราจะมาพลีชีพทากันแดดทุกตัวในปริมาณที่ถูกต้องและเท่ากันหมดและออกไปตากแดดจนไหม้เพื่อเช็คให้เพื่อนทุกคนเลยนะครับว่าตัวไหนประสิทธิภาพกันแดดดีที่สุดทาแล้วไม่ดำไม่ไหม้และเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเช็คส่วนผสมหลังกล่องแล้วก็ทดสอบเนื้อสัมผัสทั้งหมดนี้แบบตรงไปตรงมา no sponsor เลยเพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาเสียเงินแล้วไปลองผิดลองถูกกันเองนะครับถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าหลายคนรวมถึงอิงเองด้วยสมัยก่อนนะครับจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของการทาครีมกันแดดสำหรับตัวสักเท่าไหร่เพราะอิงเองก็เป็นคนเลี่ยงแดดคนกลางร่มแล้วก็อยู่ในร่มอยู่แล้วจนกระทั่งได้มาอ่านงานวิจัยอันนึงนะครับเกี่ยวกับแหล่งที่มาของแสง UV รู้หรือไม่ว่า 60% ของแสง UV ที่เราได้รับเนี่ยไม่ได้มาจากพระอาทิตย์โดยตรงหรือว่าที่เราเรียกว่า direct UV นะครับแต่มันมาจาก UV ที่สะท้อนจากเมฆแล้วก็โมเลกุลในอากาศหรืออาจจะสะท้อนจากพื้นหรือกำแพงต่างๆที่เราเรียกว่า indirect UV ก็ได้เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะอยู่ใต้ร่มก็อย่าพึ่งชะล่าใจไปนะครับเพราะว่าร่มนั้นเนี่ยกัน UV ได้แค่ 40% อีก 60% เนี่ยกำลังสะท้อนเข้าหาคุณจังๆจากด้านข้างเพราะฉะนั้นอย่าลืมทากันแดดแม้อยู่ในร่มหรืออยู่ในห้องที่มีกระจกก็ตามนะครับมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับตัวนี้เป็นกระแสมากๆ Cancer Council Work Sunscreen SPF 50+ PA บวก 4 ราคา 1,400 บาทสำหรับ 1 ลิตรเป็นกันแดดออสเตรเลียที่ไวรัลบน TikTok มากออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศที่พบมะเร็งผิวหนังเยอะที่สุดในโลกประมาณ 10% ของมะเร็งทั้งหมดที่พบในประชากรเนี่ยเป็นมะเร็งผิวหนังเป็นเพราะว่าประเทศเขาเนี่ยมีชั้นโอโซนที่บางนะครับแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ยก็มักจะทำกิจกรรมกันข้างนอกด้วยก็เลยไม่แปลกใจที่คนออสเตรเลียเนี่ยเขาจะคลั่งศาสตร์กันแดดมากๆองค์กรมะเร็งผิวหนังของเขาเนี่ยก็ทำกันแดดออกมาขายเองเลยเป็นกันแดดที่ใช้ฟิลเตอร์เคมีคอลรุ่นเก่าหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Homosalate Octocrylene Octisalate แล้วก็ Avobenzone แต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้ฟิลเตอร์รุ่นใหม่เนี่ยต้นทุนหรือว่าราคาจะแพงมากเพราะเขาให้มาในปริมาณที่จุใจนะครับ1 ลิตรกันเต็มๆเลยและที่สำคัญก็คือเขาทดสอบค่า SPF แล้วก็ PA แบบ in vivo หรือว่าบนผิวมนุษย์จริงตามกฎหมายของออสเตรเลียเลยซึ่งจริงๆเนี่ยเองก็ได้เข้าไปศึกษากฎหมายกันแดดของประเทศนี้แล้วพบว่าเขาเอาส่วนที่โหดที่สุดหรือว่าส่วนที่ดีที่สุดของทุกๆประเทศทั่วโลกมารวมกันกันแดดที่นี่ต้องขึ้นทะเบียนเป็นยานะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่ายาเพื่อการบำบัดหรือว่า therapeutic sunscreen นะครับสังเกตได้จากตัวเลข AUSTL แล้วก็ตามด้วยตัวเลข6 หลักไม่ใช่เครื่องสำอางเหมือนที่บ้านเรานะครับอย่างแรกเขาดีกว่าไทยตรงที่ว่าต้องทดสอบค่า SPF กับ PA บนผิวมนุษย์จริงหรือว่า in vivo ตามมาตรฐาน Australian New Zealand 2604/2012 นะครับเทียบเท่ากับ ISO 24444/2010 ซึ่งไทยเนี่ยยังไม่ได้บังคับใช้เลยอย่างที่2เขาดีกว่ายุโรปตรงที่ว่าค่าการกันน้ำในกันแดดเนี่ยแปลว่าต้องกันได้จริงตัวนี้เขียนว่ากันได้4 ชั่วโมงออสเตรเลียกำหนดให้แปลว่าหลังจาก4 ชั่วโมงเนี่ยค่า SPF ยังต้อง50 บวกอยู่ซึ่งต่างจากยุโรปที่กำหนดว่ากันน้ำ4 ชั่วโมงเนี่ยมันแปลว่าหลังจาก4 ชั่วโมง SPF สามารถลดเหลือ25ก็ได้นะครับอย่างที่3เขาดีกว่าอเมริกาตรงที่ค่า PA หรือว่าค่ากันแสง UVA ต้องผ่านการทดสอบ2 แบบนะครับมากกว่ามาตรฐานอเมริกาซึ่งเราเห็นในหลายๆครั้งเลยนะครับว่ากันแดดอเมริกาที่จะมาขายในออสเตรเลียเนี่ยปรากฏว่าขายไม่ได้เพราะว่าสอบตกแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่พึ่งทฤษฎีอย่างเดียวทุกคนเราให้อาสาสมัครพลีชีพทดลองทากันแดดแต่ละตัวในปริมาณ2 มิลลิกรัมต่อตารางเซนตากแดด60 นาทีในนรกหรือชื่อทางการก็คือแดดไทยตอนเที่ยงตรงนะครับมาดูกันว่ากันแดดแต่ละตัวจะสามารถป้องกันได้ดีหรือแย่ขนาดไหนขอย้ำว่านี่ไม่ใช่วิจัยจริงจังตามมาตรฐานสากลอะไรทั้งนั้นนะครับผลที่ได้ก็อาจจะแตกต่างกันสำหรับแต่ละบุคคลแต่ที่แน่ๆก็คืออาสาสมัครคนนี้เนี่ยเต็มใจที่จะทำเพื่อการศึกษาเพื่อนๆอย่าหาทำเองกันที่บ้านนะครับCancer Council ให้ถ่ายว่าเป็นตัวไหนเฉลยนะครับตัวที่10ทะดาเดี๋ยวนะตัวนี้จริงๆเหรอเนี่ย Oh my god ฉันอุตส่าห์เกริ่นปูทางมาอย่างดีให้เธอจะมาหักหน้าฉันแบบนี้ไม่ได้นะเป็นไงทุกคนมันก็ไม่ได้แย่ที่สุดในนี้นะแต่ก็ยังไม่ได้ดีมากนะครับยังเห็นว่ามีความคล้ำแบบค่อนข้างชัดเจนอยู่นะครับโดยรวมให้เกรดเท่าไหร่ดี B ลบละกันนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสกันต่อเลยละกันปริมาณกันแดดที่ต้องใช้สำหรับตัวคือเท่าไหร่แคปไว้ดูได้เลยนะครับครึ่งช้อนชาสำหรับหน้าและคอ1 ช้อนชาสำหรับแขนแต่ละข้าง2 ช้อนชาสำหรับลำตัวและอีก2 ช้อนชาสำหรับขาแต่ละข้างรวมทั้งสิ้นเป็น30 ml หรือว่า1 แก้วช็อตเลยซึ่งเอาตรงๆแบบไม่
อ้อมค้อมเลยละกันนะครับถ้าท้ายถึงปริมาณนี้เนี่ยเนื้อตัวนี้ค่อนข้างหนึบหนับมากนอกจากนี้เนี่ยก็มีโอกาสเสื้อเหลืองเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขามีฟิลเตอร์ตัว Avo Benzone อยู่ตั้ง 4% ตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเสื้อเหลืองเลยถ้าเปื้อนอย่าเพิ่งซักผ้านะครับเพราะว่าน้ำบ้านเราเนี่ยมีแร่เยอะอาจจะทำให้คราบเนี่ยชัดแล้วก็ออกยากขึ้นพี่ R&D ที่เคยเจอในงานเคมีเนี่ยเขาบอกว่าให้บีบมะนาวหรือว่า Citric Acid ใส่จุดที่เลอะทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับแล้วก็ซักด้วยน้ำเย็นในวันรุ่งขึ้นโดยรวมสำหรับเนื้อสัมผัสเองขอให้4ละกันส่วนผสมอื่นๆมีอะไรบ้างไม่ทราบนะคะเพราะกฎหมายออสเตรเลียไม่ได้บังคับให้แบรนด์เนี่ยต้องเขียนส่วนผสมหลังกล่อง จิตใจของคุณมันทำด้วยอะไรชาวพลิกหลังกล่องไปไม่ถูกเลยนะครับไม่สามารถให้เกรดได้ละกันไปกันต่อนะครับ Derm Action Plus by Watsons Advanced Sun Solar Barrier Face Body Lotion SPF 50 PA +บวก 4ราคา595 บาทสำหรับ150 ml เขียนวรรณกรรมหรือเขียนชื่อเป็นกันแดดที่ทาง Watsons Thailand เนี่ยเขาผลิตในประเทศไทยแล้วก็ทำขายเองเลยราคาตัวนี้อาจจะดูสูงนะครับแต่ว่าพออิงมาดูฟิลเตอร์กันแดดแล้วเนี่ยคิดว่าคุ้มค่ามากใช้ตัวรุ่นเก่า1ตัว Oxysalate นะครับแล้วก็รุ่นใหม่เพียบเลยไม่ว่าจะเป็น Juvenile A+, Juvenile T150 Enzulazole Tenosol S แล้วก็ยังมีฟิลเตอร์ Mineral ตัว Titanium Dioxide มาเสริมด้วยนะครับโดยรวมอิงว่าฟิลเตอร์ดีมากๆสำหรับราคาแล้วก็ปริมาณที่ได้อิงได้สอบถามทางแบรนด์แล้วนะครับเขาบอกว่าได้ทดสอบค่า SPF กับ PA บนจานเพาะเชื้อหรือว่าแบบ in vitro เท่านั้นอิงก็เคยอธิบายความแตกต่างระหว่างการทดสอบแบบ in vitro กับ in vivo เอาไว้ในวิดีโออันนี้แล้วนะครับสามารถไปกดดูได้เลยทางแบรนด์เคลมข้างหน้าเลยนะครับว่า Reef Safe Formula ใช้แล้วปะการังหยุดตายนะครับกอบกู้โลกกอบกู้ผิวตัวเองก่อนค่ะคุณนะหยุดใช้กันแดดวันนี้ปะการังก็ไม่หยุดตายวันหน้าหยุดเอาสิ่งแวดล้อมมาทำการตลาดขายฝันขายความอุ่นใจเอาเงินเอาเวลาไปเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยแก้ไขปัญหาที่แท้จริงของปะการังตายโลกร้อนเผาป่าประมงไม่ยั่งยืนไม่ใช่มาออกกฎหมายแบนกันแดดสร้างภาพลักษณ์ว่ารักโลกผลักภาระให้เจ้าหน้าที่อุทยานหน้างานต้องมาใช้แว่นขยายดูส่วนผสมเคมีหลังขวดกันเหรออิงเองอยู่กับเคมีทุกวันยังจำชื่อพวกนี้ไม่ได้เลยออกกฎหมายแล้วไม่มีวิธีบังคับใช้เนี่ยก็อย่าออกเลยคุณนะ anyways Derm Action ก็คือหมายเลข2นะครับว้าวถือว่าทำได้ดีมากเลยนะครับซึ่งจริงๆก็ตามที่คาดเอาไว้เลยเพราะว่าฟิลเตอร์กันแดดที่เขาใช้เนี่ยเป็นตัวที่ประสิทธิภาพสูงทั้งนั้นก็ต้องขอให้ A ละกันเนื้อสัมผัสเป็นยังไงบ้างส่วนตัวเองคิดว่าเนื้อเนี่ยค่อนข้างชุ่มชื้นมากๆส่วนตัวเองคงไม่ได้ใช้คำว่าเบาหรือว่าแมตต์แน่นอนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าหนักผิวนะยังค่อนข้างสบายผิวอยู่นะครับถือว่าทำได้ดีเลยในด้านความเสื้อเหลืองเนี่ยอิงว่ามันก็ไม่ได้มีตัวไหนที่ทำให้เสื้อเหลืองมากๆนะครับถามว่าจะเหลืองได้ไหมก็อาจจะได้เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการผสานแล้วก็อินเทอร์แอคของสารเคมีแต่ละตัวด้วยนะครับโดยรวมก็คาดเดาได้ยากแต่อิงคิดว่าโอกาสค่อนข้างต่ำนะครับขอให้ B สำหรับเนื้อสัมผัสส่วนผสม Active Ingredient มีอะไรบ้างมี2ตัวที่เหมือนในอิงกุเลยนะครับLiposhield HEV Melanin กันแสงสีฟ้าแล้วก็ Pentavitin ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยนะครับนี่เรากำลังโดนมัดมือว่าต้องให้เกรดที่ดีหรือเปล่า เอาตรงๆส่วนผสมก็ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะสำหรับราคาแล้วก็ปริมาณขอให้ A ลบละกันอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าแม้แต่การใช้กันแดดที่ผ่านการทดสอบแบบสุดโหดมีงานวิจัยรองรับมากมายนะครับทาในปริมาณที่ถูกต้องก็แล้วนะครับบางทีเนี่ยผิวมันก็ยังคล้ำอยู่ดีเพราะจริงๆการทากันแดดเนี่ยก็เป็นแค่1ส่วนในการช่วยปกป้องผิวเราเท่านั้นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือป้องกันการอักเสบแล้วก็ลดการทำงานของเจ้าตัวเม็ดสีเมลานินด้วยนะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของวิดีโอในวันนี้ด้วยนะครับ Eucerin Spotless Brightening Body Lotion โลชั่นกู้ผิวคล้ำแดดและลดรอยดำรอยทูโทนตัวใหม่จาก Eucerin ส่วนตัวเองว่าเป็นโลชั่นที่คุ้มมากนะครับเพราะว่าเขาใส่สารไตรยาเมดอลเอกสิทธิ์ของเขาที่ช่วยเรื่องความกระจ่างใสลดรอยดำรอยสิวความหมองคล้ำปกติจะอยู่ในเซรั่มแพงๆนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมาอยู่ใน Body Lotion ราคาหลักร้อยเป็นสารที่มีงานวิจัยแล้วก็การตีพิมพ์ในพวกวารสารการแพทย์ผิวหนังเยอะมากชี้ว่าสามารถช่วยยับยั้งตัวไทโรซิเนสหรือว่าเจ้าเอนไซม์ที่ก่อให้เกิดเม็ดสีเมลานินนะครับหรือตัวที่ทำให้ผิวคล้ำตั้งแต่ต้นตอและเขาก็ยังใส่มาคู่กับสารสกัดจากรากชะเอมเทศนะครับหรือว่าไลโคชาลโคน A มีวิจัยชี้ว่าช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากๆผิวจึงทนต่อรังสีแล้วก็มลภาวะต่างๆได้ดีไม่ถูกทำร้ายจากแสง UV นะครับพูดง่ายๆว่าโอกาสที่ผิวจะคล้ำหลังจากโดนแดดก็จะลดลงมีวิจัยจาก Eucerin ที่เขาชี้เลยนะครับว่าการใช้ส่วนผสม2ตัวนี้ก่อนออกแดดเนี่ยสามารถทำให้ผิวคล้ำน้อยลงเพราะฉะนั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำงานร่วมกับกันแดดได้ดีมากๆเพื่อลดการเกิดผิวคล้ำแล้วก็รักษาผิวคล้ำหลังจากเจอแดดเนื้อของเขาเนี่ยเป็นโลชั่นบางเบาที่ทาง่ายซึมไวทาได้ทุกวันนะครับแล้วก็มีส่วนผสมของ hyaluronic acid กับ glycerin ที่เป็น humectant ช่วยดึงน้ำเข้าผิวและเพิ่มความชุ่มชื้นโดยรวมเป็นผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าคุ้มมากสำหรับส่วนผสมที่ได้นะครับเป็นอีก1ตัวช่วยสำหรับใครที่มี concern เรื่องผิวตัวคล้ำนะครับไปกันต่อที่รีวิวกันแดดตัวต่อไปนะครับตัว Vaseline Healthy Bright Glutathione Serum Burst Lotion SPF 50 PA+3 ราคา329 บาทสำหรับ
160 ml ตัวนี้ใช้ฟิลเตอร์รุ่นใหม่ตัว Enzulazole Neo Heliopan AP แล้วก็รุ่นเก่าตัว Octinoxate ถ้าดูจากฟิลเตอร์เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีตัวกัน UVA ได้น้อยมากเขาก็เลยได้ค่า PA หรือว่าค่าการกันแสง UVA เนี่ยแค่บวก3ตัวหรือว่ากันได้ 88-94% นะครับใครออกแดดจัดๆเนี่ยอิงแนะนำเสมอว่าให้ไปที่ PA บวก4ตัวไปเลยซึ่งแปลว่ากัน UVA ได้มากกว่า 94% นะครับเพราะอย่าลืมว่า UVA เป็นตัวทำลายผิวมากๆเลยยังทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังแล้วก็ริ้วรอยต่างๆได้ด้วยนะครับและเขาก็ได้ทดสอบค่า SPF กับ PA บนผิวมนุษย์จริงหรือว่าแบบ in vivo มาเรียบร้อยแล้วนะครับมาเฉลยเลยนะครับว่าเป็นตัวไหนหมายเลข3เชิญเคาน์เตอร์ที่2ค่ะหมายเลขที่3นะครับก็ถือว่าคล้ำเลยนะซึ่งก็ตามคาดนะครับเพราะว่าเขาก็มีฟิลเตอร์กันแสงแค่3ตัวค่า PA ก็ได้แค่บวก3เท่านั้นควรจะใช้ในวันที่ไม่ได้ไปไหนอยู่ในห้องนะครับขอให้แค่ C ลบเท่านั้นแต่สิ่งที่เราได้มานี่ก็คือเนื้อที่ใช้ง่ายแล้วก็ซึมเร็วมากเป็นเจลที่หายไปกับผิวเลยนะครับไม่ทิ้งอะไรไว้เลยเอาตรงๆเหมือนไม่ได้ทาอะไรเลยแต่สำหรับ finish เนี่ยส่วนตัวอิงอาจจะเห็นต่างกับหลายๆคนนะส่วนตัวอิงคิดว่ามันไม่ได้รู้สึกชุ่มชื้นหรือว่านุ่มผิวเลยจริงๆมันมีความฝืดๆผิวแบบกึดๆถ้าใครเคยใช้อาจจะรู้ว่าอิงหมายความว่ายังไงนะครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คืออิงคิดว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยไม่ได้มีตัวไหนที่ทำให้เสื้อเหลืองนะครับโดยรวมก็ขอให้ B ละกันส่วนผสมอื่นๆมีอะไรบ้างมีกลูตาไทโอนที่ทางแบรนด์เขาเคลมว่าได้วิจัยเปรียบเทียบกับอนุพันธ์วิตามิน C ตัว ascorbyl glucoside เขาบอกว่าทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสได้มากกว่า70 เท่าเลยเหรอใจเย็นก่อนนะครับมันเป็นวิจัยแบบ in vitro หรือว่าทำในจานเพาะเชื้อไม่ใช่ผิวมนุษย์จริงนะครับทุกคนส่วนตัวเองไม่ชอบเคลมแบบนี้เพราะว่ามันดูเป็นการตลาดยุคเก่าดีไซน์วิจัยด้วยตัวเองเพื่อให้มันออกมาได้ตัวเลขสวยๆเอามาเคลมแรงๆหน้าหลอดถ้าพูดถึงแบรนด์ Vaseline เนี่ย line body care ที่อิงชอบมากกว่าตัว healthy bright มากๆเลยนะครับก็คือ Proderma เนี่ยเขายังเลือกใช้ส่วนผสมที่มีงานวิจัยสนับสนุนเยอะๆแล้วก็ไม่ได้เคลมแรงหรือว่าเคลมกว้างๆแบบนี้นะครับในด้านส่วนผสมอื่นๆเนี่ยอิงขอให้ B ลบนะครับต่อไปนะครับมาดูตัว Nivea Extra Bright Super C Plus Serum SPF 50 PA บวก 3ราคา179 บาทสำหรับ180 ml นะครับตัวนี้มีฟิลเตอร์รุ่นเก่าตัว Octoclean กับ Avobenzone แล้วก็รุ่นใหม่ตัว Enzulazole นะครับและทดสอบ SPF กับ PA แบบ in vivo บนผิวมนุษย์จริงมาเรียบร้อยแล้วนะครับมาดู in vivo พลิกหลังกล่องกันต่อนะครับเฉลยตัวนี้เป็นตัวที่4นะครับพอๆกับตัว Vaseline นะครับยังคล้ำกว่าตัว Cancer Council เล็กน้อยนะครับขอให้ C ลบเหมือนกันนะครับคิดว่ามันน่าจะเป็นกันแดด everyday use คล้ายๆกับตัว Vaseline นั่นแหละแต่ตัวนี้อิงชอบเนื้อเขามากเลยนะครับอาจจะชอบที่สุดในวันนี้เลยเขาแห้งเร็วมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กอยู่เยอะแห้งเร็วพอๆกันกับ Vaseline เลยแต่สิ่งที่คิดว่าดีกว่ามากๆเลยนะครับก็คือมันไม่ได้รู้สึกฝืดผิวเหมือนกับ Vaseline อิงว่าตัวนี้เซ็ตตัวนุ่มชุ่มชื้นกว่าเยอะเลยนะครับขอชื่นชมคนทำเนื้อเลยแต่ตัวนี้เขาใช้ฟิลเตอร์กันแสง UVA แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งก็คือ Avobenzone แปลว่าถ้าเขาเคลมว่าได้ PA บวกตั้ง3ตัวเนี่ยเขาต้องใส่ Avobenzone มาค่อนข้างเยอะโอกาสที่เสื้อจะเหลืองก็สูงมากนะครับขอให้ A ลบสำหรับเนื้อละกันส่วนผสมอื่นๆมีอะไรบ้างเขาบอกว่ามีวิตามิน C 50 เท่ามีดอกจันเล็กๆนะครับพอที่พลิกหลังขวดแล้วก็ใช้แว่นขยายซูม100 เท่าเข้าไปแล้วเนี่ยเขาเฉลยว่าเป็นวิตามิน C จากตัวสารสกัดคามูซึ่งมีวิตามิน C มากกว่าในเลมอน50 เท่า ก่อนอื่นเนี่ยไม่ได้บอกเราเลยว่าวิตามิน C เท่าไหร่ทำวิจัยแบบไหนเคลมแบบน้ำมากๆเลยนะครับเหมือนกับVaselineเลย2ในวงการทำสูตรเนี่ยไม่มีใครหวังผลจากวิตามิน C จากพวกผลไม้ต่างๆพวกนี้หรอกเพราะมันอยู่ในฟอร์มที่มักจะไม่คงทนต่อแสงอากาศหรือว่าอุณหภูมิสุดท้ายแล้วปริมาณที่ผิวเรามันได้จริงๆเนี่ยมันอาจจะน้อยมากๆแต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยในตัวนี้เขาก็มีสารสกัดจากรากชะเอมเทศซึ่งตัวนี้ปกติอิงก็ชอบนะครับแต่เวลาเห็น Nivea ใส่มาเนี่ยจะชอบเป็นพิเศษเพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นตัว Lycochalcone A จาก Eucerin เพราะว่าเขามาจากบริษัทแม่เดียวกันนะครับ Beiersdorf ขอให้ B บวกสำหรับส่วนผสมอื่นๆนะครับตัวต่อไป Citra Sun Protection Serum Watermelon Mint SPF 50 PA บวก C ราคา179 บาทสำหรับ170 ml นะครับตัวนี้ใช้ฟิลเตอร์เคมีรุ่นเก่าซะส่วนใหญ่นะครับมี Homosalate Octoclean Octosalate Avobenzone มี Enzulazole นะครับแล้วก็มีฟิลเตอร์ตัว Mineral Titanium Dioxide เข้ามาเสริมได้ทดสอบแบบ in vivo เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นกันแดดจาก Clear Unilever นะครับบริษัทเดียวกับ Vaseline เลยCitra นะครับก็คือตัวหมายเลข5เพื่อนๆทุกคนว่ายังไงบ้างอิงว่าทำได้ดีกว่า Vaseline กับ Nivea นะครับซึ่งก็เป็นไปตามคาดเพราะว่าเขาก็มีฟิลเตอร์กันแดดที่เยอะกว่าแต่ว่าเหมือนจะประสิทธิภาพดีไม่เท่า Cancer Council นะครับขอให้ C บวกละกันมาดูเนื้อกันต่อเลยนะครับตัวนี้มีกลิ่นสาระแหน่แรงมากกันแดดราบเป็ดสุดนัวนะครับทาไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วยนะครับ
ตัวนี้เหมือนจะซึมช้ากว่า Vaseline กับ Nivea นิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าสบายผิวมากๆมีความชุ่มชื้นมากด้วยครับแต่อย่างหนึ่งที่ส่วนตัวเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็คือความรู้สึกเย็นๆที่ได้จากส่วนผสมเมนทอลเพราะว่าตัวนี้มีโอกาสแพ้สูงส่วนตัวเวลาเองใช้ที่ข้อพับแขนกับขาเนี่ยจะมีผื่นแบบเม็ดแดงๆเล็กๆขึ้นมาประจำเสื้อเหลืองไหมตัวนี้ถ้าดูจากส่วนผสมก็มีตัวที่อาจจะทำให้เหลืองได้เช่นกันขอให้ B บวกสำหรับเนื้อละกันนะครับส่วนผสมอื่นๆเนี่ยค่อนข้างเรียบง่ายมากๆเลยนะครับมีไนซินามายด์แล้วก็มีสารสกัดจากแตงโมตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะมีส่วนประกอบของไลโคพีนอยู่ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระก็จะช่วยลดแรงกระแทกที่เกิดจากแสง UV ได้บางส่วนแต่ส่วนตัวคิดว่าใส่มาเพื่อการตลาดแล้วก็กิมมิคซะมากกว่านะครับขอให้ C สำหรับส่วนผสมอื่นๆละกันสุดท้ายมาดูตัว Banana Boat Light as Air นะครับ Sunscreen Lotion UVA UVB Broad Spectrum SPF 50 plus PA บวก C ราคา620 บาทสำหรับ177 ml ตัวนี้ใช้ Filter Chemical รุ่นเก่าหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Avobenzone Homosalate Octisalate หรือว่า Octocrylene แต่ได้ทำการทดสอบบนผิวมนุษย์จริงแบบ in vivo เรียบร้อยเฉลยนะครับอันนี้คือตัวหมายเลข1ว้าวพอหรือว่าอาจจะดีกว่าตัว Dermaction ซะอีก Recommended by Skincare Foundation ด้วยนะครับคุณทำได้ดีมากขอให้ A ไปเลยแต่ว่าเนื้อสัมผัสจะเป็นยังไงบ้างมีความเหนียวหนึบไหมบอกเลยว่าความรู้สึกแรกเนี่ยมันอาจจะดูหนักนิดนึงนะครับแต่ว่ามันเซ็ตตัวดีมากทุกคนมันออกแมตต์สบายผิวเลยแล้วผิวเนี่ยไม่ได้รู้สึกฝืดด้วยนะครับถือว่าทำได้ดีมาก Light as Air เองว่าไม่เกินจริงนะครับตัวนี้คือล้มล้างภาพจำว่า Banana Boat ต้องเหนียวเหนอะผิวไปเลยถามว่าเสื้อเหลืองไหมก็มีสิทธิ์นะครับเพราะว่าเขาได้ค่า PA บวก 4 ตัวแล้วฟิลเตอร์ตัวเดียวที่กัน UVA ในนี้ก็คือ Avobenzone แต่ว่าใส่เยอะมากนะครับอิงว่าตัวนี้โอกาสเสื้อเหลืองค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่โดยรวมเนื้อคือดีมากสำหรับการป้องกันที่สูงขนาดนี้นะครับขอให้ A ลบไปเลยแต่ส่วนผสม Active Ingredient อื่นๆนะเขาใส่มันน้อยมากแทบจะเป็นละอองอยู่แล้วนะครับมีอนุพันธ์วิตามิน C ตัว SAP นะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระมีแพนเทโนช่วยปลอบประโลมผิวได้เป็นส่วนผสมสงวนแล้วนะครับใส่มันน้อยเหลือเกินขอให้ C ลบสำหรับส่วนผสมอื่นๆละกันแต่อย่างที่บอกอยู่เสมอเลยนะกันแดดเนี่ยกันให้ดีก็พอแล้วต่างจากหลายๆตัวในวันนี้ที่เคลมแรงเคลมนู่นนี่นั่นเก่งอย่างงุ่นเก่งอย่างงี้แต่กันได้น้อยแล้วก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ใครเลยส่วนตัวเองเลือกตัวเนี้ยสบายใจมากกว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปเที่ยวทะเลจะพกไปด้วยนะครับเอาละครับจริงๆเราได้ทดสอบอีกหลายตัวเลยอย่างที่เพื่อนๆน่าจะได้เห็นกันแล้วมีบางตัวที่กันแดดได้จึ้งพอๆกันเลยนะครับแต่เราจะขอเม็ดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ปวดหลังแล้วนะครับใครอยากเห็นเฉลยเนี่ยรอติดตามบน TikTok Facebook แล้วก็ IG ของพลิกหลังกล่องได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยที่อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย